ศูนย์วิจัยเป็นเลิศด้านภูมิคุ้มกันบำบัดโรคมะเร็งศิริราชตั้งอยู่ณหน่วยอนุเวชศาสตร์อาคารศูนย์วิจัยการแพทย์ศิริราช SIMR ชั้น 4 คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลศูนย์วิจัยแห่งนี้จัดตั้งขึ้นในปีพุทธศักราช 2558 ภายใต้ทุนสนับสนุนจากโครงการ International Research Network หรือ IRN ของสำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัยหรือสกว.และคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลโดยมีศาสตราจารย์ดร.เพทายเย็นจิตสมนัสดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการและผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.มุทิตาจุนกิ่งดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการศูนย์วิจัยเป็นเลิศด้านภูมิคุ้มกันบำบัดโรคมะเร็งศิริราชฝ่ายวิจัยคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลมีวิสัยทัศน์ในการใช้เซลล์ในการรักษาโรคมะเร็งเรียกว่าเซลล์ภูมิคุ้มกันบำบัดหรือเซลลูลาร์อิมมูโนเทอราปีศูนย์มีพันธกิจ 6 ด้านดังนี้ 1. การวิจัยพัฒนาและสร้างนวัตกรรมและทดสอบเทคโนโลยีเซลล์ภูมิคุ้มกันบำบัดในระดับห้องปฏิบัติการ 2. การวิจัยในผู้ป่วยจริงหรือการทำ clinical research 3. การนำมาประยุกต์ใช้จริงในผู้ป่วย 4. การผลิตและพัฒนาบุคลากรผู้เชี่ยวชาญด้านเซลล์ภูมิคุ้มกันบำบัด 5. การถ่ายทอดเทคโนโลยีให้แก่โรงพยาบาลและสถาบันที่เกี่ยวข้องกับการรักษาโรคมะเร็ง 6. การสร้างเครือข่ายความร่วมมือในระดับชาติและระดับนานาชาติศูนย์มีเป้าหมายหลักในการใช้เซลล์ภูมิคุ้มกันบำบัดเพื่อรักษาโรคมะเร็งในผู้ป่วยให้ผู้ป่วยหายจากโรคมีคุณภาพชีวิตที่ดีลดความสูญเสียทางเศรษฐกิจของครอบครัวสังคมและประเทศไทยเทคโนโลยีด้านเซลล์ภูมิคุ้มกันบำบัดหรือเซลลูลาร์อิมมูโนเทอราปีคือการนำเซลล์ภูมิคุ้มกันในร่างกายของผู้ป่วยที่มีจำนวนน้อยแล้วก็ไม่แข็งแรงออกมาดัดแปลงหรือกระตุ้นในห้องปฏิบัติการให้มีประสิทธิภาพในการทำลายเซลล์มะเร็งได้ดียิ่งขึ้นก่อนที่จะเพิ่มจำนวนแล้วก็ใส่เข้าไปในร่างกายของผู้ป่วยโดยเซลล์ภูมิคุ้มกันเหล่านี้จะทำหน้าที่เป็นยาที่มีชีวิตหรือ living drug ในการทำลายเซลล์มะเร็งวิธีนี้เป็นวิธีที่มีความปลอดภัยสูงเนื่องจากใช้เซลล์ภูมิคุ้มกันของผู้ป่วยเองนอกจากนี้ยังได้รับการพิสูจน์ด้วยผลงานวิจัยทางคลินิกในต่างประเทศมาแล้วมากมายค่ะศูนย์วิจัยเป็นเลิศด้านภูมิคุ้มกันบำบัดโรคมะเร็งศิริราชเน้นพัฒนาและทำการวิจัยด้วยเทคโนโลยีแพลตฟอร์มที่สำคัญ 3 อย่างได้แก่วิธีที่ 1 Self-differentiated myeloid-derived antigen presenting cells reactive against tumors dendritic cells หรือ Smart DC เป็นการใช้ dendritic cells ที่เตรียมมาจากโมโนไซต์ซึ่งมีความสามารถในการนำเสนอแอนติเจนที่จำเพาะในการกระตุ้น T cells และนำ T cells ไปใช้ฆ่าเซลล์มะเร็งวิธีที่ 2 Chimeric Antigen Receptor T cells หรือ CAR T cells เป็นการดัดแปลงรีเซปเตอร์ของ T cells ด้วยวิธี Genetic Engineering ให้ T cells มีความจำเพาะกับแอนติเจนบนผิวเซลล์มะเร็งและฆ่าเซลล์มะเร็งได้อย่างมีประสิทธิภาพและวิธีที่ 3 Bispecific T Cell Engager หรือ BiTE เป็นการสร้างโปรตีนขนาดเล็กที่จับได้อย่างจำเพาะกับโปรตีนแอนติเจนบนเซลล์มะเร็งและโปรตีนที่อยู่บน T cells เพื่อดึง T cells เข้ามาหาและฆ่าเซลล์มะเร็งนอกจากนี้ศูนย์ยังมีการวิจัยพัฒนายาและสารสกัดจากสมุนไพรที่มีฤทธิ์กระตุ้นภูมิคุ้มกันเพื่อมาใช้ร่วมกับเซลล์ภูมิคุ้มกันบำบัดในการรักษาโรคมะเร็งศูนย์ได้ทำการวิจัยพัฒนาการรักษาโรคมะเร็งหลายชนิดได้แก่มะเร็งท่อน้ำดีมะเร็งตับมะเร็งเต้านมมะเร็งจอประสาทตาและมะเร็งเม็ดเลือดขาวในปัจจุบันศูนย์ได้สามารถพัฒนาเซลล์ภูมิคุ้มกันบำบัดทั้ง Smart DC และ CAR T Cell ต่อโรคมะเร็งหลายชนิดมีการจดสิทธิบัตรอนุสิทธิบัตรและตีพิมพ์ในวารสารวิชาการระดับนานาชาติจำนวนหลายเรื่องและยังอยู่ในระหว่างการตีพิมพ์อีกจำนวนหนึ่ง
ศูนย์มีพันธกิจในด้านการเรียนการสอนและฝึกอบรมเป็นสถานที่ให้นักศึกษาระดับปริญญาโทและปริญญาเอกเข้ามาทำวิจัยเพื่อเป็นวิทยานิพนธ์ซึ่งมีบางส่วนได้สำเร็จการศึกษาเป็นผู้เชี่ยวชาญพร้อมปฏิบัติงานด้านเซลล์ภูมิคุ้มกันบำบัดโรคมะเร็งต่อไปศูนย์ได้สร้างเครือข่ายและทำงานร่วมกับนักวิจัยจากสถาบันทั้งในประเทศและต่างประเทศรวมถึงมีการเผยแพร่ความรู้สู่สังคมผ่านการจัดประชุมระดับชาติและนานาชาติจากการวิจัยพัฒนานวัตกรรมทางห้องปฏิบัติการและหลังจากการศึกษาวิจัยในสัตว์ทดลองแล้วศูนย์จะทำการวิจัยทางคลินิกในผู้ป่วยโรคมะเร็งซึ่งหากประสบความสำเร็จก็จะนำมาให้บริการรักษาจริงในผู้ป่วยต่อไปการทำวิจัยพัฒนาและนวัตกรรมนี้จะต้องใช้เงินทุนจำนวนมากซึ่งในปัจจุบันศูนย์ได้รับการสนับสนุนจากคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลและแหล่งทุนภายนอกเพื่อให้พันธกิจของศูนย์สามารถดำเนินต่อไปได้ศูนย์จำเป็นต้องได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานองค์กรและผู้มีจิตศรัทธาศูนย์จึงขอเชิญทุกท่านมาร่วมให้การสนับสนุนการดำเนินงานของศูนย์โดยท่านสามารถให้การสนับสนุนผ่านศิริราชมูลนิธิกองทุนภูมิคุ้มกันบำบัดโรคมะเร็งรหัสทุน D 003 670